อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเป็นเรื่องแล้วจ้าอิงฟ้าระหะวันนี้ขอเคลียร์ประเด็นร้อนหลังมีภาพโดนสารวัตรแจ็ครวบคากองบังคับคดีโอ้ my god และเหตุการณ์โดนปาทุเรียนใส่หน้าจนวิดเสียโฉกกลางกองถ่ายว้ายตายแล้วพร้อมตอบกระแสบอสนวัตสั่งปลดนางงามในสังกัดลงโทษห้ามเหยียบเข้าบริษัทมิสแกรนด์แรงมากและเปิดอีกหนึ่งอาชีพสุดปังของอิงฟ้าตอนนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok เต็มตัวโกยรายได้ต่อวันเป็นหลักล้านโอ้ my god เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าวันนี้ขอต้อนรับนางงามนักแสดงนักร้องและแม่ค้าออนไลน์ทาง TikTok อิงฟ้าวราหะบ่ายแบบนี้ต้อนรับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะและแน่นอนที่สุดวันนี้คุณผู้ชมค่ะพี่อารู้ไหมห้ามเลยนะคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องแม้แต่วินาทีเดียวเพราะวันนี้นอกจากเรามีคอนเทนต์แซ่บๆแล้วนะคะยังมาบอกด้วยค่ะว่าวิธีที่จะทำให้ทุกคนหาเงินได้แบบรวยหลักล้านต่อวันทำยังไงใช่ค่ะต้องห้ามพลาดเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ใน Facebook คุยแซ่บโชว์นะคะและใน TikTok อย่าลืมเคาะใจให้เราด้วยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะสาวสวยที่ฮอตที่สุดเป็นใครไม่ได้นะคะน้องอิงฟ้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยเนอะแล้วทำไมนับวันยิ่งสวยขึ้นน่ะอันนี้ชมน้องหรือว่าชมเลยนะคุณก็สวยเขาก็สวยทุกวันเลยค่ะจริงฉันไปทำอะไรตรงนี้มาเริ่มจะเข้าใจสาววายแล้วโอ้ยตายแล้วเป็นคนที่ทำอะไรก็บอกเลยว่าเป็นกระแสเป็นข่าวแล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนมอบความรักแล้วก็จับตามองตลอดพี่ก็ตกใจเห็นถูกรวบตัวเกิดอะไรขึ้นยังไงเกิดอะไรขึ้นไม่หัวล้อคืออะไรเนี่ยถูกใครรวบสารวัตรแจ๊ด้วยนะเป็นเราก็อยากถูกรวบนะคือหนูเห็นรูปตอนแรกหนูอยากตกใจเหมือนกันถ้าดูในรูปนะคะก็คือเหมือนโดนรวบจริงๆคือวันนั้นน่ะเหมือนเราก็ไม่ได้ตั้งตัวที่ไม่ตอนแรกไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้เจอกับผู้ใหญ่หลายๆท่านอะไรเงี้ยค่ะนึกว่าเป็นการไปเวิร์กช็อปแบบว่าในการล็อกผู้ต้องหาการปฏิบัติตัวในการลงงานจริงอะไรเงี้ยค่ะแต่ไปถึงก็คือเราไม่ได้ไปเจอผู้ใหญ่ก็แบบตกใจแล้วก็ภาพที่ออกมาที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนหนูโดนรวบจริงๆโอ้เหมือนจริงนะเนี่ยคือจริงๆหนูไปทำงานค่ะหนูไปลงฟิลในการหาข้อมูลใช่ฮะแต่ภาพที่มันถูกปรากฏออกมาก็จริงแล้วหนูเกรงแว่แล้วหนูตกใจไหมที่เห็นภาพแบบนี้ตกใจค่ะเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะได้เจอกับสารวัตรแจ๊ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตำรวจที่ค่อนข้างที่จะดังมากๆแล้วเขาหลอดสมคำร่ำลือไหมคะแบบหลอดหนูไม่เห็นอะไรเลยเพราะเขาใส่ทั้งแมสทั้งหมวกแล้วก็ไม่กล้าที่จะขอเขาถอดแมสด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่คือจริงๆอยากเห็นหน้าเขาสักครั้งหนึ่งแต่ก็โอเคด้วยคาแรคเตอร์ของเขาก็จะเป็นฟิลแบบว่าค่อนข้างจะนิ่งนิดนึงแล้วได้คุยอะไรกันไหมวันนั้นน่ะมีค่ะมีขอข้อมูลว่าถ้าสมมติว่าเราจะทำงานในซีรีส์ที่หนูเล่นนะคะหยดฝนกินสนิมเนี่ยคือเราต้องเป็นสารวัตรด้วยก็เลยอยากหาข้อมูลว่าในการทำงานจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่คนนอกอาจจะไม่รู้แล้วเราอยากรู้ลึกจริงๆเลยเขาก็มีให้คำแนะนำดีมากค่ะซึ่งจริงๆวันนั้นเนี่ยทางสารวัตรแจ๊ดตัวตึงเนี่ยของความหล่อไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมถอดไม่ได้ถอดเลยขอให้เขาถอดไหมไม่กล้าพี่หนิงไม่กล้าจริงๆแบบว่าเพราะว่าบรรยากาศตอนนั้นก็คือมันค่อนข้างแบบอยู่กันหลายคนมากอะไรเงี้ยค่ะแล้ววิธีการพูดของเขาหลายๆคนอยากรู้ว่าพอเวลาที่เราเห็นผ่านสื่อเนอะหรือผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆเนี่ยการพูดเขาก็จะเป็นแบบที่เราเห็นแต่ตัวจริงเป็นแบบนั้นไหมคือหนูพูดจริงว่าเขาเหมาะกับคาแรคเตอร์ที่เป็นสายลับมากๆหนูก็พอจะเก็ตฟีลว่าทำไมเขาถึงถอดแมสไม่ได้เพราะว่าเขาจะไม่เปิดเผยตัวเลยเพราะว่าในการปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นสายลับหรือว่าการสืบสวนอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะต้องเปิดเผยตัวตนไม่ได้ทำงานค่อนข้างในชีวิตจริงกับการทำงานเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนอีกคาแรคเตอร์นึงก็เป็นสายสืบเนาะมันต้องปิดไว้ใช่ค่ะก็คาแรคเตอร์ของเขาก็จะมีความแบบนิ่งๆนิดนึงค่ะแสดงว่าวิธีการพูดคุยของเขาก็จะเป็นฟิลแบบสุขุมใช่ค่ะนุ่มลึกใช่แต่วันนั้นเขาก็แทบจะไม่ค่อยพูดอะไรเลยนะแต่ว่าเวลาเขาพูดอ่ะเขาดูมีพลังมากเลยนะคือดูเหมือนพูดซอฟๆอ่ะแต่มีพลังมากเลยอ่ะแล้วแบบนี้เราที่จะรับบทเป็นตำรวจใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเราได้มองแบบบุคลิกเขาไว้ด้วยไหมเพื่อมาปรับใช้กับตัวเองก็ดูนะคะแต่ว่าด้วยคาแรคเตอร์ตัวละครกับสารวัตรแจ๊อาจจะค่อนข้างไปคนละมูดกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีเก็บในด้านตอนที่ดูเวลาเขาทำงานเอามาใช้กับในตัวละครตอนที่ปฏิบัติหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วต้องมีฉากบูด้วยไหมคะ มีค่ะเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะ ฝึกซ้มไปถึ เลย ไหนแล้ว ตอนนี้ก็เวิร์กช็อปกันแบบว่าหนักอยู่เหมือนกันค่ะในเรื่องของการแบบหาข้อมูลแล้วก็การเขาเรียกว่าฉากแอคชั่นที่ต้องมีการบู๊มีอะไรเงี้ยค่ะ มันเหนื่อยมากนะ ใช่ค่ะ จริงพวกแบบซีรีส์หรือหนังแอคชั่นพวกเนี้ย เวลาเล่นบทบูนี่แบบเอาจริงๆคนสวยๆอย่างเงี้ยก็แอบแบบว่ากลัวเสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะเพราะว่าแขนขาอะไรเงี้ยแฟนคลับทุกคนเขาก็เป็นห่วงกันหมดเลยนะ มีค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราก็เซฟให้ได้ดีที่สุดทุกช่องทางเลยค่ะ ค่ะ ใช่ก็ต้องมีการเรียนกันก่อนก็คือ ตอนแรกเหมือนตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้มีการเวิร์กช็อปในด้านของการแบบบูเพราะว่านึกว่ามันไม่ได้ยากแต่พอถึงเวลาจริงๆก็คือพอเราไปแค่การเตะการใช้กำลังที่จะต้องล็อกตัวผู้ต้องหาอะไรเงี้ยคือมันไม่ง่ายอย่างที่เราเห็นจริงๆอ่ะมันมี1 2 3 4 5เป็นขั้นตอนไปหมดเลยอะไรเงี้ย แสดงว่าก็ต้องมีการเรียนแบบว่าบทเรื่องของการบูแอคชั่นของการต่อสู้ ใช่ค่ะจังหวะในการกระโดดจังหวะในการอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เกิดการขาพลิก เพื่อไม่ให้เกิดการล้ม อ่าฮะ ใช่การจับอาวุธต่างๆ ที่เราจะเข้าไปล็อกตัวผู้ต้องหาอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนรู้วิธีการมีอาวุธต่างๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นดารานักแสดงนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่ง่ายจริงๆ ถ้า ใช่ จะให้เข้าถึงบทบาทนี่คือ ทั้งต้องฝึกบทบู ค่ะ ทั้งต้องวิ่งไปเรียนรู้ในการลงฟิลกับ ใช่ สารวัตรสุดหล่อ ใช่ อยากเห็นหน้าเขาจริงๆ ดูก็อยากเห็นค่ะแต่รู้เลยว่าหน้าตาดีแน่ๆ เนาะสายตาเขาอะ คอนเฟิร์ม แค่หล่อแล้วว่า คอนเฟิร์มนะ เออ ค่ะ แต่ต้องบอกว่าอิงฟ้าทำอะไรก็ตามคือเป็นกระแสหมด ใช่ ล่าสุดกับภาพยนตร์วิมานหนามนะคะ ปล่อยทีเซอร์มาปุ๊บคือติดเทรนด์ X แบบระดับโลกเลยอะ ค่ะ แล้วก็เล่นกับน้องเจฟด้วย ใช่ นักร้องแบบโอ้โหระดับท็อปเลยอะความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างคะ โอ้โหตอนแรกก็คือตอนที่เจอกันวันแรกหนูคิดว่าความแบบเขาก็ศิลปินอารมณ์ศิลปินเราก็ศิลปินแต่ว่าเจฟอะคือจริงๆเขาจะเป็นคนที่เหมือนมีเป็นความแบบ introvert ค่อนข้างเยอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราอะจะเข้าหาเขายังไงดีนะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเราต้องถ่ายทำด้วยกันแบบค่อนข้างนานนิดนึง ค่ะ นะคะก็พอได้เริ่มคุยกันกลายเป็นว่ามันมีเคมีเพื่อนบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมือนเคมีปีศาจอะเวลาเราเวิร์กช็อปด้วยกัน เดี๋ยวนะเคมีปีศาจเนี่ยขยายความคำนั้นหน่อย คือตอนที่เวิร์กช็อปอะค่ะคือหนังเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะต่อสู้กันด้วยอารมณ์ค่อนข้างแบบแรงมากๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสายตาหรือคำพูดในการแบบจิกกัดกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือตอนที่เวิร์กช็อปเขาอยากเห็นด้านมืดของเราและก็ของเจฟว่าไปได้สุดแค่ไหนอะไรเงี้ยตอนแรกคือทีมงานหรืออะไรก็คิดว่าคงจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่พอถึงเวลาเล่นจริงๆเขาก็ใส่สุดพอเขาใส่สุดแล้วก็ถ้ามึงสู้ก็สู้มาก็กลายเป็นว่ามวลในห้องตอนนั้นคือมันแบบโอ้โหบ้าระห่ำมาก แต่เห็นว่ามีวิเสียโฉมด้วยเหรอคะกับทุเรียนอะมันเกิดอะไรขึ้นยังไง คือ อะ หนูว่าเรื่องเนี้ยไม่ใช่แค่หนูคนเดียว ค่ะ ทั้งเจฟเองหรือว่าน้องเก่งเองในฉากเนี่ยค่ะฉากที่เราได้เห็นกันในเทรลเลอ อุ๊ ร์ ย ใช่ไหมคะทุกคนเล่นกันเองหมดเลยไม่มีสแตนด์อินแล้วก็บางทีปล่อยฟิลให้มันเป็นไปตามแบบอยากให้มันออกมาสมจริงที่สุด ค่ะ ก็จะมีแบบเกิดอุบัติเหตุบ้างมีน้องแบบต้องเข้าโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ส่วนตัวหนูเองอะหนูก็ไม่รู้ตัวคือมันด้วยความที่เราถ่ายกันแบบว่าอย่างซีนเนี้ยค่ะเราถ่ายตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงเกือบจะ6 โมงเช้าของวันหนึ่งถ่ายจนล้าจนไม่สามารถไปต่อได้แล้วก็เลยต้องเก็บไว้ถ่ายอีกวันหนึ่ง ค่ะ เพราะว่าเราจังหวะอะไรคือมันต้องเป๊ะมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็มี ในฉากเขาปาทุเรียนกันนี่ปาจริงๆป่ะ เป็นทุเรียนที่ไม่ใช่ทุเรียนจริง แต่ว่ามีความสมจริงมากๆ เรื่องของน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะก็ถามว่าตอนที่ปาเจ็บไหมก็มีนิดนึงแต่ว่ามันจะได้รู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยค่ะว่า โอ้ย ว่ามันเจ็บนะอะไรเงี้ยค่ะ แสดงว่ามันปาโดนตัวเรา ก็มีโดนบ้างไม่ได้โดนบ้าง เอาแล้วที่เขาในเมาส์กันในกองถ่ายบอกว่าอิงฟ้าหวิดเสียโฉมเพราะทุเรียนเนี่ยอันนี้คืออะไร ต้องไปดูในฉากเลยค่ะมันจะปล่อยไม่ได้เลยอะ ไม่ยอมเฉลย มันหลุดไม่ได้ ว่า เลยใช่ มันต้องมีโดนอันเนี้ยเหมือนโดนเลยอะมันโดนป่าวะหรือว่าเราหลบทันอะ ในขอดูภาพขอดู คือ ภาพ เห็นอย่างเงี้ยแต่เราปากันหลายเทคมากๆเลยค่ะ เป็นชั่วโมงจริง ๆ กับแต่ละซีนแต่ละ ไม่แล้ว อะไร ไม่กลัว เงี้ย เบอร์กำลังเช้าแล้วแบบเบอร์แล้วไม่หลบแล้วบ้างเข้าหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีทั้งที่โดนแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บถึงขั้นที่ว่าเป็นเหมือนทุเรียนจริงอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะก็ไม่ได้หนูไม่ได้มีบาดแผลอะไรช่วงบนเลย แต่ว่าจะเป็นช่วงล่างกันมากกว่า ไม่ ที่ ต่อ แบบ ให้เป็นช่วงล่างก็ตามคือหนู หนูเป็นนางงามหนูสวยแบบนี้หนูเป็นขวัญใจทุกคนแบบนี้แล้วถ้าเกิดแบบว่ามันไปโดนอย่างเงี้ยหรือพลาดโดนหน้าขึ้นมา คือตัวทุเรียนที่เป็นตัวเมคขึ้นมา มันจะไม่ได้เป็นหนามแหลมค่ะ ค่ะ จะเป็นทูก็คือต่อให้เราโดนไปเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเราปาลูกบาสนะฮะ โอ้โห เป็นฟิลนั้น ปลาลูกพัดนี่พี่ขวัญโปรดิวเซอร์โอ้โหเลยอ่ะ อันนั้นก็คือจุกนะ
ใช่ แค่ แต่ว่าไม่มี แค่พอให้ คม ตื่น ไม่มีความคมค่ะ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็ ค่ะ คือได้เข้าฉากกับแม่สีดาด้วย ซึ่ง ค่ะ แม่สีดาเนี่ยห่างหายจากวงการการเล่นละครเล่นหนังเกือบ ค่ะ 20 ปี เป็นยังไงบ้างคะการเข้าฉากกับแม่สีดา โหอันนั้นคือระดับเขาเรียกว่าอะไรปรมาจารย์เลยค่ะ ค่ะ ในการเล่นก็คือ เขาจะเป็นคนที่บอกหนูว่า ถ้าจะร้องไห้ต้องร้องจริง อ่า ๆ เพราะว่าให้มันรู้สึกจริง ๆ ถ้า ค่ะ สมมติว่าหนูเข้าไม่ได้จริง ๆ ในซีนนี้ในซีนไหนที่เรา ค่ะ จะต้องทำเวลาอย่างเช่นอยู่ตรงนี้โลเคชันนี้เวลาได้เท่านี้นะอะไรเงี้ยเราต้องทำเวลาก็คือเขาจะเป็นคนที่มองตาแม่มาเดี๋ยวแม่ส่งให้อะไรเงี้ย โอ้ยน่ารัก คือ เนอะ ใช่ค่ะก็คือ ค่ะ เขาจะน่ารักมากในกองแล้วก็ในเรื่องเนี้ยเราไม่ได้มีนักแสดงเยอะก็จะ ค่ะ อยู่กันเป็นแบบฟิลเพื่อนฟิลครอบครัวแล้วแม่เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่หนูรู้สึกทึ่งมากๆกับการแสดงของเขาเพราะเขาเล่นสนุกอะแบบนี่แม่สีดาจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบใช่ค่ะทุกคนเล่นจนเราจำเจฟไม่ได้เลยจำน้องเก่งไม่ได้จำพี่เต้ยไม่ได้จำแม่โดยเฉพาะแม่นี่คือหนูว่าหน้าตาเสียงเสริงเขาไปหมดเลยไปทั้งตัวเลยอะค่ะ อ่ะเรื่องงานจบไปแล้วแน่นอนที่สุดวันนี้เจอตัวอิงฟ้าแล้วขอ ค่ะ อนุญาตถามประเด็นที่เป็นข่าวหลาย ค่ะ ๆ ประเด็นในวงมิสแกรน ค่ะ เนอะเพราะหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าอิงฟ้าเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สนิทมากที่สุดกับบอสนวัต ค่ะ แล้วเวลามีเรื่องราวใด ๆ บอสก็จะยกหูหาอิงฟ้าเป็นคนแรก ขออนุญาตถามเรื่องการปลดนางงามมิสแกรนได้ไหมคะ ค่ะได้ค่ะ ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นอิงฟ้าพอจะทราบเรื่องไหมว่าทำไมบอสถึงตัดสินใจทำแบบนี้ คือมันเริ่มจากการที่เหมือนกับว่าน้องเขาไลฟ์สดแล้วก็น่าจะมีคือต้องบอกว่าตัวน้องเองอ่ะเขาเป็นคนที่มีกลุ่มแฟนคลับที่เป็นนางงามค่อนข้างเยอะมาก ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีนางงามหลากหลายเวทีที่เป็นแฟนคลับ ค่ะ ตัวน้องเขาอะไรเงี้ยก็จะมีคำถามที่ถามเข้ามาในไลฟ์แล้วตัวน้องเขาเองอ่ะคงจะเป็นฟิลว่าไม่ได้คิดเยอะกับการตอบก็อาจจะเป็นฟิลตอบแบบก็ตอบแบบจริงใจของฉันไปกินไปต่อไปเป็นฟิลแบบเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้คำตอบที่มันออกมาเนี่ยตัวหนูเองหนูได้มีการดูไลฟ์สดน้องย้อนหลัง เพราะหลังจากที่มีประเด็นเกิดขึ้นแต่ว่าลึกๆในใจก็ได้แต่ภาวนานะว่า ค่ะ อย่าให้บอสเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเห็นเนี่ยคือรู้ว่าน้อยใจแน่ๆ ค่ะ อะไรเงี้ยแล้วก็ก็ได้เห็นจริง ๆ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นเนอะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าคลิปนั้นอ่ะมันเป็นกระแสแล้วมันก็เป็นไวรัลขึ้นมา ใช่ค่ะ มันก็กลายเป็นว่าพอเห็นแล้วก็เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ ก็คือน้องบอสก็ค่อนข้างน้อยใจ ก็มีการโทร แล้ว มา อิงฟ้าให้กำลังใจบอสยังไงบ้างอะคะหลังจาก คือ ได้ย ตอน กัน ที่เขาโทรมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เป็นฟีลว่าไม่เข้าใจว่าน้องเขาแบบต้องการอะไรทำไมถึงพูดแบบนั้นพี่น้อยใจนะอะไรเงี้ยว่าจะเปรียบเทียบทำไม ประโยคไหนที่ทำให้พี่นวัดรู้สึกน้อยใจมากที่สุด น่าจะเป็นการเปรียบเทียบในมุมมองของเขาว่าเวทีนี้จะเด่นเรื่องนี้นะ ค่ะ อะไรเงี้ยส่วนเวทีเราเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ อ่ามั มันก็เลยคนฟังก็จะรู้สึกว่ามันดูเป็นการแบบเปรียบเทียบในด้านเด่น หรือว่าด้านที่มันแบบดีไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ค่ะ ใช่ ฟิลพี่นวัดเขารู้สึกว่าเหมือนเป็นการด้อยค่าเวทีของมิสแกรนด์ไหม ใช่ก็จะมีประโยคนึงที่เขารู้สึกน่าจะเป็นแผลในใจเขาเลยแหละ ก็คือเวทีเราก็จอยๆ สนุกกับอีกเวทีนึงต้องมี attitude หรือสิ่งที่น้องเขาพูดนะคะก็เป็นฟิลเหมือนต้องมีความคิดความฉลาดนะ แต่เวทีเราจะเป็นฟิลจอย จอยๆ ค่ะเขาก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะจอยอย่างเดียวอ่ะมันก็ต้องมีความฉลาดด้วยคนจะขายของได้หรือคนที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้เราสร้างรายได้ได้ มันก็ต้องมีความรู้ความสามารถเช่นเดียวกัน แล้วน้ำเสียงของบอสล่ะคะเป็นยังไงบ้าง แบบเมื่อกี้เลยค่ะก็จะเปรียบเทียบทำไมพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโกรธหรือน้อยใจมากกว่ากัน น้อยใจค่ะน้อยใจ น้อยใจมากกว่า เหมือนไป ฟิลถอนหายใจแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย เหมือนไปจุกกับสิ่งที่เขารู้สึกที่ ใช่ คนชอบไปพูดเรื่องนั้น ใช่มันเป็นแผลในใจเขาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างเวทีมิสแกรนด์คือเขาต่อสู้ด้วยตัวของเขาเอง ค่ะ มาตลอดกับคำสบประมาทกับคำหลาย ๆคำที่คนข้างนอกพูดหรือว่าแฟนนางงามต่างบริบทที่มองมาอะไรเงี้ยวันคนอื่นพูดอ่ะเขาคงไม่รู้สึกหน่อย ค่ะ เท่ากับ ตัวนาง ลูก งาม ของเขา พูดเอง ในองค์กรเป็นคนพูดเอง ค่ะ
ฟ้าได้มีโอกาสยกหูหาน้องเขาไหมเพราะว่าตะกี้ฟ้าบอกพี่บอกว่าพอตอนที่ฟ้าเห็นในไลฟ์ที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วไปย้อนดูก็รู้สึกอยู่ในใจเองว่าอย่าให้บอสเห็นนะเรื่องเนี้ยได้ยกหูคุยกับเขาไหมยังไม่ได้มีการคุยกันส่วนตัวค่ะแต่ว่าคิดว่าถ้าได้เจอน้องอะไรเงี้ยที่หน้างานก็คงจะเข้าไปคุยว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะก็รู้สึกว่าคือตัวน้องเขาเองอ่ะลึกๆก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอกคือเราก็เป็นกำลังใจคือเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นอ่ะคิดว่าไม่มีใครในองค์กรอ่ะแบบตอกย้ำน้องหรอกเพียงแต่ว่าน้องก็ต้องเรียนรู้บทเรียนที่มันเกิดขึ้นเพราะทุกคนเคยผ่านสตอรี่ส้มมาก่อนตัวหนูเองหนูก็เคยผ่านหรือผ่านการแบบการโดนว่าการโดนเตือนโดนอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้น้องว่าแบบว่าผ่านไปให้ได้แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วให้กำลังใจบอสยังไงบ้างอะคะตัวอิงฟ้าเองจริงๆหนูแทบจะไม่ได้ปลอบอะไรเลยค่ะแค่รู้สึกว่าอ๋อก็เข้าใจกับความรู้สึกของเขาที่เข้าใจพี่ใช่ไหมที่พี่รู้สึกแบบนี้แล้วน้องเข้าใจค่ะน้องก็คงแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วตอนนี้มีแววใจอ่อนบ้างไหมต้องใช้เวลาเหมือนกันทุกคนเลยค่ะไม่ใช่แค่กับตัวน้องเองอย่างหนูเวลาหนูมีหลังบ้านทะเลาะกันน้อยใจกันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันค่ะคือมันก็จะมีคำถามมาว่าเหมือนพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่พี่ย่าบอกแหละสองด้านในมุมของน้องเองคนก็บอกว่าจริงๆแล้วน้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่ะในมุมของพี่นวัดเองคนก็บอกว่าเฮ้ยทำเกินไปหรือเปล่าอย่างเนี้ยอันนี้ขออนุญาตถามตามกระแสที่เป็นข่าวนะอ่ะตะกี้ตอบในมุมของน้องไปแล้วว่าน้องเองก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าการพูดอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อ่ะถ้าในมุมของคนที่บอกว่าทำเกินไปไหมมันเป็นการสร้างกระแสไหมอย่างเงี้ยหนูว่าถ้าเป็นการสร้างกระแสไหมน่าจะคงไม่ค่ะแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือก่อนหน้านี้มันก็มีเรื่องราวมากมายในองค์กรเช่นเดียวกันเวลาที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเคยเห็นว่ามีโต๊ะผู้บริหารที่เขานั่งกันตั้งแต่มิสแกรนด์เราเข้าตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนจะมีคณะกรรมการหรืออะไรเงี้ยมากมายที่เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจซึ่งหนูคิดว่าในการที่เขาจะออกกฎอะไรออกมาหลังจากนี้ก็น่าจะมีฟังจากผลรวมด้วยช่วยด้วยค่ะแสดงว่าในเรื่องของการตัดสินใจปลดก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบอสแค่เพียงคนเดียวยังมีคณะกรรมการบริหารที่ร่วมประชุมกันอยู่อีกหลายๆคนใช่ค่ะแต่ว่าคือถ้าเรามองย้อนไปเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาคือพูดถึงตัวอิงฟ้าเองน่าจะมีเรื่องเครียดเยอะเหมือนกันเนาะทั้งเรื่องงานของตัวเองเรื่ององค์กรคือหลายๆอย่างประดังกันเข้ามาทีเนี้ยวิธีการคลายเครียดของเราคือการเล่น TikTok เหรอคะใช่ค่ะก็มันเป็นหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กับหนูมานานมากก่อนที่จะเป็นนางงามด้วยซ้ำยังไงเราจะมีแอปพลิเคชันก็คือ TikTok ที่คอยแบบสมมุติว่าเขามีเทรนอะไรที่กำลังฮิตกันอยู่เราก็จะเข้าไปลิปซิงค์บ้างเต้นบ้างร้องเพลงบ้างหรือว่าลงงานบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นหนูว่าเป็นแอปที่ลงตัวที่สุดสำหรับหนูแหละเพราะว่านอกเหนือจากคลายเครียดคือมันสร้างรายได้ได้ด้วยแล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตามโอ้โหขึ้นเรื่อยๆนะใช่ค่ะ7 ล้านกว่าสุดยอดอ่ะ7 ล้านกว่าแล้วถามจริงๆบางคนยังไม่เก็ตแต่จริงๆหนูว่าทุกคนเก็ตแล้วแหละแต่ก็มีคนไม่เก็ตอีกถึงความสนุกมันทำยังไงให้เรารู้สึกเราคลายเครียดคือจริงๆอย่างเช่นสมมติว่าเรามีหนูว่าเป็นคนที่ชอบดูเพราะว่าไม่ได้เราไม่ได้ดูแค่ตัวเราเองเราดูของคนอื่นด้วยที่เขาเล่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีลิปซิงค์อะไรตลกๆหรือลงคอนเทนต์อะไรที่มันแบบสามารถสร้างเสียงหัวเราะได้หรือบางคลิปที่เป็นไวรัลเป็นกระแสได้ก็มาจาก TikTok อะไรใช่มันก็ทำให้เราแบบดูเพลินส่วนมากหนูจะเป็นแบบแล้วแต่มูดอ่ะบางวันเราก็เลื่อนดูไปก็จะเป็นแบบน้องหมาน้องแมวอะไรซึ่งเป็นคลิปน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาเสียงมาลิปซิงค์บ้างอะไรบ้าง ให้เป็นแบบเจ้าแม่ TikTok ไปฮะแต่จริงๆมันก็เป็นช่องทางหนึ่งนะที่ทำให้เราสามารถเชื่อมกับแฟนคลับแล้วก็กับคนที่เขารักเราแล้วก็เห็นเราอีกในหลายๆมุมหลายๆเวอร์ชันแต่ชอบที่สุดในเวอร์ชั่นของการแห่ทำขวัญนาคในไลฟ์โอ้โหเรียกว่าเป็นแบบไวรัลที่คนติดตามกันเยอะมากอ่ะไหนขอฟังสดๆในรายการหน่อยได้ป่ะได้ค่ะพอแต่พอได้เลิกเบิกจะเบิกบายสิเมื่อได้เลิกงามยามดีจะเบิกบายสิ่งมงคลขอเชิญถวยเทพเทวาเบื้องบนขอเชิญถวยเทพเทวาเบื้องบนจะเบิกบายสีมงคลมาช่วยกันดลบันดาล
เอ่ยเอ่ยชอเรนูตามตำรับของครูที่เราได้รู้เรียนมา โอ้ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าอุตส่าห์ร้องสดในรายการนะ กดไลค์หัวใจเข้ามารัวๆตอนนี้ให้เป็นกำลังใจให้อิงฟ้ากันด้วยนะคะ เพราะมากอะ โอ้ คนลุก เสียงแหบเสียงหายกันไปทีเดียว คือ ค่ะ สวยอย่างเดียวไม่ได้นะ จริงๆเดี๋ยวนี้สวยด้วยก็ต้องมีความสามารถด้วยต้องเก่งแล้วก็ และ ทุกอย่าง ความสามารถรอบด้านนะ รอบด้านจริง สุดๆเลยอะค่ะอืม กิน แต่ อะไร ว่า หรือทำบุญด้วยอะไรเดียวมันถึงได้มาอย่างนี้ หนูว่าน่าจะเป็นเนี่ยแหละค่ะพอเราแบบว่าได้ดูคอนเทนต์ของตัวเองว่าสุดท้ายแล้วคือ คนดูทางบ้านหรืออะไรสิ่งที่เราห่างหายไปนานเขาอยากเห็นจากตัวเราอะคืออะไรอย่างเช่นถ้าสมมติหนูทำงานปกติอะ ค่ะ หนูอาจจะไม่ได้ร้องทำขวัญนาคให้แฟนคลับได้ฟังจากแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับทำขวัญนาคแต่ก่อนตั้งแต่เรามาประกวดนางงามอาจจะไม่ได้เห็นบทบาทนี้แต่พอเราไลฟ์ TikTok เนี่ยก็จะมีแบบแลกกันละกันระหว่างที่สมมติว่าเราปักตะกร้าขายสินค้าอะไรเงี้ยค่ะสมมติว่าครบ100 ออเดอร์หนูจะทำขวัญนาคนะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คนเห็นถึงความสามารถเรามากขึ้นด้วย ค่ะ คือพูดง่ายๆมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยเวลาเราไลฟ์เราก็สามารถสร้างรายได้ของตัวเรา ใช่ค่ะ ในสิ่งที่คนแล้วก็สามารถทำในสิ่งที่คนอยากจะเห็นแลกกันให้อิงฟ้าทำขวัญนาค ค่ะ แต่ขอแบบออเดอร์ครบก่อน ใช่ นะ ค่ะ อย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นแม่ค้าออนไลน์ทาง TikTok ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคือมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของรายได้ที่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการปักตะกร้านะคะแต่ว่ามันจะมีแบบส่งของขวัญ ส่งของ สติกเกอ ขวั ร์ ญ อันนั้นก็คือรายได้แบบดีมากเช่นเดียวกัน ค่ะ ชอบของขวัญชิ้นไหนมากที่สุดเวลามีคนส่งมาให้แล้วแบบอุ้ยชิ้นนี้มาแล้ว หนูจะชอบสิงโต ชอบ เพราะว่ามันดู สิงโต อลังการดีค่ะใช่มันแบบชอบดูเรื่องไลออนคิงเพราะว่ามันมีคนส่งมาอะไรเงี้ยมันก็แบบน่ารักดี ซึ่งก็สร้างรายได้ให้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นที่เราหันมาสนใจในการไลฟ์ใน TikTok การเป็นแม่ค้านี่มันยังไงอะคะ คือมันง่ายเลยค่ะ ค่ะ คือคนชอบคิดว่าการหาเงินและหารายได้เสริมมันดูเป็นแบบมันเป็นเรื่องยากไหมแต่จริงๆคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย แล้วก็หนูรู้สึกว่ามันเป็นการใช้เวลาที่สามารถทำให้เราแบบว่าลงทุนน้อยที่สุดลงทุนแค่เรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองค่ะที่สามารถที่จะเข้าแอปพลิเคชันได้แค่นั้นเลย เพราะว่าในการที่เราไม่ต้องสต็อกของ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งส่งเองด้วยเวลาหนูไลฟ์แน่นอนว่าเราทำงานเราไม่มีเวลาที่จะไปแพ็คของส่งเองอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นทางด้านของทาง TikTok เขาเป็นคนแบบจัดเตรียมให้เรียบร้อยเราแค่แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งตั้งแผงด้วย จริง ที่ไหนก็ได้ จริง ในบนโลกใบนี้คือจะไปตรงไหนก็ได้ค่ะใช่ จริงๆหนิงเห็นด้วยกับอิงฟ้าตรงนี้มากๆนะพี่ยาเพราะว่าจริงๆพอเวลาเราเกิดเหตุการณ์อะไรยกตัวอย่างพูดกันง่ายๆเพราะเรื่องมันผ่านไปแล้วเราคุยกันได้ ค่ะ อย่างเช่นเรื่องที่แบบปัญหาครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วชอบมีผู้หญิงหลายๆ คนก็จะทักมาหลังบ้านว่าเฮ้ยพี่จะทำยังไงให้เราได้แบบสตรองบ้างตอนนี้ ค่ะ หนูไม่กล้าเลิกกับเขา เนาะ เพราะหนูจะต้องเลี้ยง ค่ะ ลูกถ้าหนูเลิกกับเขาหนูจะต้องไม่มีเงินเลี้ยงลูกแน่ ค่ะ ในเมื่อถ้าคุณต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านคุณก็แค่ไปปักตะกร้า แล้วคุณก็ไลฟ์ ค่ะ มันก็สามารถจะเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ค่ะ แล้วก็หาเวลาในการปักตะกร้า แล้วก็ไลฟ์ขายของไปได้รายได้ก็ได้กลับมาด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกไหมเนาะ ใช่ มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้แบบใช้ชีวิตในโลกง่ายขึ้นอ่ะไม่ต้องแพ็คของ ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องไปส่งของเองแค่พยายามลองไลฟ์แล้วก็ดูว่าคนอื่นเขาทำคอนเทนต์ไลฟ์ยังไง แล้วเราก็แบบอะไรที่เขาว่าดีแล้ว เราก็เอามาเป็นบทเรียนในการไลฟ์ของเรา จริงๆ แค่เรียนรู้ไปกับ แค่เรียนรู้ มั ใช่ บางคนอาจจะแบบ ไม่ยากเลย เอ้ยทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ค่ะ จริง ๆ ทุกวันนี้เขามีขั้นตอนกันแบบสอนแบบละเอียดเลยเนาะวิธีการทำอะใช่ไหม คือ คะ หนูมองว่าตอนเนี้ยความเขาเรียกอะไรถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่าง ค่ะ หนูเองหนูต้องมานั่งเรียนรู้เอง ค่ะ ต้องมานั่งเทรนเองว่า ค่ะ จะทำยังไงให้ไลฟ์นี้มีคนดูเยอะเปิด ค่ะ การมองเห็นนี่ต้องมานั่งเทรนแต่ว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยมันง่ายแล้วมันเอื้อจนแบบไม่รู้จะเอื้อยังไงแล้ว เพราะว่าอย่าง TikTok เนี่ยเขาก็มีการเทรนให้ด้วย ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้แบบเราเรียกได้ว่าอยู่บ้านคุณก็ทำได้ ใช่ สะดวกและประหยัดเวลาด้วยค่ะ ซึ่งอิงฟ้าคือ ค่ะ ไลฟ์แบบคือถล่มทลายมากอะ ค่ะ ไม่ถึงชั่วโมง เขาบ เป็ อก นล้านเลยอะ เป็นล้านเลยจริงเหรอ ก็มีหลายแบบค่ะ มีไลฟ์แบบ Product แล้วก็ถ้าไลฟ์เองอะไรเงี้ยอันเนี้ยอย่างอันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสัก3 ชั่วโมงได้มั้งคะแต่เป็นการ ค่ะ ไลฟ์แบบรวดเดียวเลยก็ตอนแรกตั้งไว้ค่ะว่าขอแบบ 5,000 ออเดอร์เหมือนกันค่ะครบ 1,000 หนูจะทำขวัญนาคบ้างอะไรบ้างครบอีก 1,000 เดี๋ยวรีวิวนางงามบ้าง คือเราหาคอนเทนต์แบบว่าให้คนอยู่กับเราตลอดแล้วก็ ค่ะ คนก็สั่งซื้อเรื่อยๆแล้วก็ดูไปเรื่อย
อ้าวจะถึงร้านแล้วถ้างั้นเราก็ไปให้ถึงร้านเลยละกัน โอ้สุดยอดอ่ะ เห็นบอกว่าอันนั้นเนี่ยตอนไลฟ์เนี่ยใช้เวลาในการพักกองถ่าย แล้วก็ไลฟ์ชั่วโมงหนึ่ง อันนี้เหมือนหนูจะ อยู่กองปะ อยู่ที่ห้องเลยค่ะ อยู่ที่ห้องแล้วก็อย่างที่บอกเลยหนูก็ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลยนะก็ใช้แอปใน TikTok ใช่แล้วแอปเขาสวยด้วยเนาะแอปในติ๊กต็อก วันนี้อยากจะหน้าเป็นเกา ประหยัด หลีวันนี้อยากจะหน้าเป็นฝอวันนี้อยากจะหน้าสดๆอยู่บ้าน ประหยัดเวลาสุดๆบอกแล้วว่าประหยัดเวลาจริงๆอย่างเช่น คือถ้าไม่มั่นใจในเรื่องของแบบว่าจะต้องมานั่งคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนมันจะต้องมีแบบว่าแอปนู้นแอปนี้เราต้องมานั่งแต่งหน้าแต่งตัวให้มันสวยให้มันอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือเราสามารถแบบทุกอย่างมันเอื้อเราหมดเลยแล้วหนูก็ไลฟ์แบบเนี้ยรวบผมนั่งไลฟ์ใส่เสื้ออยู่บ้านปกติแต่ เดี๋ยว เรา นี้ สา คน มาร เขา ถ ชอบดูเรียวๆเนาะ ใช่ค่ะ ชีวิตประจำวันหรืออะไรที่มันเรียวๆเลยอะ ใช่ แล้วปกติเวลาอิงฟ้าปักตะกร้าจะปักสินค้าเป็นอะไรอะคะ ส่วนมากจะเป็น MGI Shop ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าน้ำพริกบ้าง สกินแคร์บ้าง อาหารเสริมบ้าง ของใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่หนูเคยไลฟ์แล้วหนูชอบมาก คือ วันนั้นเป็นช่วงแบบ TikTok Shop ใช่ไหม ค่ะ คะ ก็จะมีแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์แบบเขาส่งมาให้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะขายชุดชั้นในกกน. ค่ะ ใช่ แล้วหนูไลฟ์คือความที่พอเราจับอะผ้ามันดีจริง ๆ แต่เราจะทำยังไงให้คนดูทางบ้านอะเชื่อว่าผ้ามันดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแต่ว่าเราใส่กางเกงอยู่นะคะก็เลยใส่ให้ดูทับไปอีกทีนึงฟิลคล้ายๆไอ้เนี่ยซูเปอร์แมนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เห็นว่าผ้ามันยืดจริง ๆ นะ ค่ะ ทุกคนผ้ามันใส่สบายจริง ๆอะไรเงี้ยก็เหมือน10 นาทีอะไม่รู้ว่าตอนนั้นเหมือนทำรายได้ไป 200,000 บาท โอ้โห โอ้โห ใช่แค่กกน.อย่างเดียวอะฮะใช่กูก็รู้สึก แค่ ว่า โชว์ใส่ มันง่ายมากเลยกับการแบบว่าขายของแล้วมันสนุกมัน ค่ะ คลายเหงาได้ด้วยคลายเครียดได้ด้วยนะคะ การขายของอ่ะ ซึ่งบอสนวัดเอง ก็ เดี๋ยวนี้ก็มาไลฟ์แล้วเหมือนกันเหรอ คือมันมีที่มาแต่หนูไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะคือเขาอะเห็นหนูซื้อนาฬิกาแล้วเขาบอกว่าเอ้ยอันนี้ถ้าสวยนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้แต่เขาอะเป็นคนที่ไม่อยากเอาเงินตัวเองซื้ออพี่ก็เลยไลฟ์ TikTok เพื่อจะเอาค่าคอมมิชชั่นจะไปซื้อ แล้วหนูก็คิดนะตอนแรกหนูก็คิด เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ละกว่าเขาจะได้เรือนนั้น เพราะว่าเรือนนั้นประมาณหลายล้านอยู่ฮะ ค่ะ สรุปเขาทำได้ค่ะ โอ้โห เขาใช้เวลาแค่ ถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะไม่ถึง3 เดือนอะเขาทำค่าคอมมิชชั่นไปได้3 ล้านกว่าบาท โอ้โห สุดยอดอะ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งอ่ะคืออยากได้นาฬิกาคือบางทีบางคนก็มองว่าอาจจะเป็นของฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ค่ะ มันก็ถูกที่แกไม่เอาเงินของแกในกระเป๋านะ แล้ว แล้วแกก็มาตั้งเป้า ใช่ ในการอยากได้ เจ้าของบริษัทระดับ เจ้าม ของ หา บริ ช ษัท นด้วยนะ แล้วสินค้าที่ขายก็เป็นสินค้าตัวเองด้วย แล้วก็ขายสินค้า ค่าคอมตัวเองด้วย ก็อาจจะเหมือนห ดี นิง เะ ป้าที่ไลฟ์ขายของเพื่อมาซื้อลาบูบู อะไรนะอีกทีดิอะไรนะโอ้ ซื้อตุ๊กตา โอ้ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันเนาะ เนาะ โอ้แต่ไม่เป็นไรหรอกของ ตุ๊กตา ของหนิงโชคดีหนิงมีแฟนคลับน่ารักส่งมาให้ตลอด นี่ไงน่ารักที่สุดอ่ะ แต่ว่าจริง ๆ ต้องบอกอย่างนี้คือการที่เรามานั่งคุยกับน้องเนี่ยคือเราไม่ได้ว่าเราจะมาโปรโมทอะไรแบบว่า TikTok อะไรมากมายนะแต่จริง ๆ ก็ใช่แหละเพราะมันเป็นช่องทางหนึ่งอะ ค่ะ ที่ทำให้พวกเราหลาย ๆ คนน่ะสามารถที่จะสร้างรายได้เสริมได้ในเวลาที่มีเวลาว่าง แล้วถ้าขยันทำกับมันอะแล้วพยายามเรียนรู้กับมันเองอะคือของยังไม่ลงมือเองไม่รู้หรอกว่าตัวเราอะสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดอีกเยอะเลยแหละ ใช่ ใช่ ค่ะก็มีแบบแนะนำแบบน้องๆหลายคนที่เพิ่งมาอยู่กรุงเทพ ค่ะ แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำงานอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งคนในครอบครัวหนู ค่ะ ที่อย่างแม่อย่างเงี้ยแม่อยู่บ้านแบบไม่รู้จะทำอะไรเหงาๆอย่างเงี้ยเขาก็ไลฟ์บางทีอยากปักตะกร้าก็พยายามสอนเขาว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะคือมันก็ง่ายมันก็เอื้อกันหมดอะไรเงี้ย กลายเป็นตอนนี้คุณแม่ก็มาปักตะกร้า ใช่ค่ะแม่ก็เล่นติ๊กต็อก โอ้ ฉ่ำมากก็คือเขามีความสุขอะไรหนูก็เอาแม่เต็มที่เลยอะไรเงี้ยหนูยอมรับเลยว่า TikTok คืออีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คุณแม่หนูอะคือเขาป่วยด้วยแบบว่าเป็นหลายโรคเป็นความดันเป็นหัวใจอะไรเงี้ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เขาเหมือนแบบว่ามีความสุขได้ในทุกๆวันเช่นเดียวกันนะ เพราะทำให้เขามีเพื่อนที่จะคุยด้วยเนอะแล้วเขาก็ ค่ะ มีแฟนคลับของเขาแล้วที่สำคัญคนมีอายุแล้วอ่ะพอเขาสามารถสร้างรายได้ได้ตัวเขา ใช่ เอง โดยที่แบบเขาไม่จะต้องว่าลูกหลานมาดูแลอย่างเดียว มันก็เพิ่มคุณค่าในจิตใจให้เขาได้อีกด้วย ใช่ค่ะ แล้วอย่างหนิงเองหนิงก็ไลฟ์สดแชร์ป จริ ระ ง ส ๆ บ ตัว การ นี้ ณ์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิ ตัวหนิงเองจริงๆหนิงก็ชอบไลฟ์นะ ค่ะ ก็คือฟิลเดียวกับน้องนั่นแหละ แต่แค่ว่าหนิงอาจจะไม่ขยันเท่าน้องงานนึกออกมาคือแต่ทุกครั้งที่ไลฟ์เองปักตะกร้าทุกครั้งอะมันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราแต่ว่าก็ยังไม่เคยเบิกมันออกมาเลยว่าตอนนี้ในนั้นมีเท่าไหร่ จริงเหรอ จริงเชื่อไหมว่าหนิงไม่เคยเบิกออก มา มาเลยตั้งแต่ไลฟ์มาหนิงก็ยังไม่เคยรู้เลยว่าหนิงมีเงินอยู่ในนั้นเท่าไหร่อะ
ต้องลอง เดี๋ยวต้องลองดูนะไม่แน่นะ รู้ เนี่ย วิธีการเช็คใช่ไหมรู้ ใช่ วิธีการ ยังไม่เคย ช็คใช่ไหม ยังไม่เคยเช็ค อาจจะบอกว่ามีกำลังแล้วก็อุ้ยได้ตุ๊กตาด้วยอ่ะได้อาร์ตทอยด้วยแบบเดี๋ยวอาจจะฟีลเดียวกับพี่นวัดก็ได้นะ แต่ว่ามันก็มีบางประโยคนะที่เขาบอกว่าคนที่แบบไม่ได้ปักตะกร้าไม่ได้แบบไลฟ์ใน TikTok อ่ะคือเชยเอาไม่แบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย มันมาจากคำนั้นแหละพี่ย่าเราไม่อยากเป็นมนุษย์เอาไงเราอยากเป็นมนุษย์แม่ที่แบบว่าอินเทรนด์แล้วก็สามารถเรียนรู้ไปด้วยไงเพราะจริงๆช่องทาง TikTok รู้จักจากใครรู้ป่ะ ค่ะ รู้จักจากนิลินทร์ อ่า รู้จักจากลูกรู้จักจากลูกเนี่ยคือเล่น วัย ตลอด เลย เวลาด้วยวัยของเขา แต่จริงๆมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่มันก็เพลินๆดีสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราเหมือนกันนะ ค่ะ เออ จริงๆ บางคนน่ะคิดว่ามันยากนะ ค่ะ แต่จริงๆอะถ้าเกิดว่าเราศึกษาจริงๆอะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคือใน ใช่ จริง ๆ ใน TikTok อะมันมีแบบฟีเจอร์แตกต่างที่แบบที่สอนเราเต็มไปหมดเลยอะแล้วบางคนก็ออกมาทำคลิปเนาะในการปักตะกร้าในการไลฟ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงมันก็สนุกดีนะเวลาที่ทำอะ เนาะ คือถ้าสังเกตง่ายๆว่าช่วงเนี้ยเราจะเห็นพี่ๆดาราศิลปินหลาย ค่ะ ๆ คน ค่ะ มาไลฟ์มาปักตะกร้า หรือว่ามาพูดคุยกับแฟนคลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เหมือนจะพูดว่าไงนอกจากโทรทัศน์ทีวีแล้วอะ ค่ะ มันก็ยังมีช่องทางในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตรงไหน คุณก็สามารถที่จะเช็คเทรนด์ต่างๆ ได้เช่นเดียวกันใช่ แต่เชื่อมาพอคุยกันอย่างเงี้ยแล้วมันดีอย่างหนึ่งตรงไหนว่า ในมุมหนึ่งที่หนิงเห็นเลยนะ แบบชัดๆเลยนะ ค่ะ แล้วมันสามารถแก้ปัญหาความรู้สึกของคนน่ะที่รู้สึกว่าหาทางออกบางอย่างในเรื่องของรายได้ไม่ได้ แล้วมันดีขึ้นโดยเฉพาะพวกมนุษย์แม่ที่แบบยึดติดกับอะไรบางอย่าง แล้วบอกว่า ฉันไม่กล้าที่จะแบบหืออืออะไรใดๆอ่ะ เพราะแค่ฉันยังต้องพึ่งผู้ชายอ่ะ สุดท้ายอ่ะหลาย ๆ คนที่แบบเราแนะนำไปว่าลองปักตะกร้าดูสิ แล้วพี่จะไปปักตะกร้าของใครงั้นพี่ปักตะกร้าของหนูเนี่ยสินค้าหนูเนี่ยพี่ลองปักดูเพราะยังไงหนูก็ต้องไลฟ์ของหนูอยู่แล้ว ปรากฏว่าสร้างรายได้กับคนน่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าความที่เขาไม่กล้าหืออืออ่ะเขามีคุณค่าขึ้นมาเพราะเขาสามารถหาเงินได้เองอ่ะ ค่ะ จริง ชีวิตเขาดีขึ้นเยอะเลยนะ แล้วไม่ต้อง หา ล ย ง ๆค ทุนด้วยเนาะ ใช่ เป็นธุรกิจที่แบบเราไม่ต้องลงทุนเองสต็อกของส่งเองอะไรมันแบบโอ้โหมันเอื้อไปหมดเลยอะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะติดตะกร้าได้ง่าย แล้วก็จริงๆหนูว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบช้อปปิ้งด้วยนะคะ ค่ะ เพราะว่าแค่กดสั่งก็คือของส่งถึงหน้า จริ บ้าง น ค่ะ ไม่ ดิ ต้อง ฉัน ไปไหน นี่สั่ง เลย ตลอดเวลาเลยอะในติ๊กต็อกค่ะ จริงเหรอ ดูไปแล้วเหมือนโดนสะกดจิตอะพี่ตายต้องซื้อตลอด วันหลังคุณต้องไลฟ์บ่อยๆอย่าต้องมาไลฟ์คู่กันบ้าง อุ๊ยจริงเหรอ แหมอย่ามาหยอกกันกลางรายการ ให้เกียรติคนสวยของดิฉันด้วย ชอบชอบค่ะ เวลาคุยกับอิงฟ้าแล้วมันเหมือนมันไม่ใช่ได้แค่แบบว่าเรื่องแบบความสวยความงามอย่างเดียวหรือเรื่องของวงการนางงามอย่างเดียวนะมันทำให้เห็นตัวตนของเขาว่าเฮ้ยผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะสามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายแค่ขอแบบมีกำลังมีใจที่จะทำเนอะอิงฟ้าอยากบอกอะไรกับคนทางบ้านไหมที่วันนี้ทุกคนชื่นชมหนูในเวอร์ชั่นของอิงฟ้าวันนี้ หนูก็อยากให้กำลังใจแล้วกันค่ะ ค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่ะน่าจะเคยผ่านโมเมนต์ที่ตัวฟ้าเองก็เคยผ่านมาแล้วกับการที่บางทีเหมือนชีวิตมันถึงทางตันหรืออยู่ในปัญหาอุปสรรคการใช้ชีวิตจากการงานการเงินความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะสุดท้ายก็คือมันก็จะต้องผ่านไปแล้วก็ในการที่เราจะผ่านไปขอให้ใช้ความพยายามความอดทนอย่างเต็มที่เพราะว่ากว่าหนูจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ ค่ะ คือมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆมาก ๆจริง ๆ มันไม่ได้เป็นเส้นทางที่สวยงาม เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตไปยังไงก็แล้ว แต่ขอให้มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนพาตัวเองไปให้ถึงนะคะก็เป็นกำลังใจให้แม้กระทั่งทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่เหนื่อยนะขนาดว่าเรามีเงินอยู่พอสมควรที่เรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่ได้แล้วแต่เราก็ยังต้องทำงาน ค่ะ เราก็ยังที่จะต้องแบบตื่นเช้าทำงานทุกวันอะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกัน ทำไมถึงเลือกไลฟ์บนช่องทาง TikTok คืออย่างที่บอกว่าฟีเจอร์ของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากแอปพลิเคชันอื่น ค่ะ เอาง่ายๆเลยก็คือมี3ฟีเจอร์ที่เรารู้สึกว่า1เลยก็คือฟีเจอร์ของการติดตะกร้านะคะ ค่ะ ที่ขึ้นเหลืองๆตรงมุมตรงจอเนี่ยนะคะถ้าลองกดเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นสินค้าที่รองรับแบบว่าลูกค้าไว้อยู่แล้วด้วยนะคะ2ก็คือเขามีฟีเจอร์สติกเกอร์นั่นเองอย่างที่บอกไปว่าในการส่งของขวัญเนี่ยรายได้มันมี2ทางคือมาจากค่าคอมมาจากการขายของใช่ไหมคะและมาจากการที่เราได้ของขวัญจาก
แฟนคลับอะไรที่ส่งให้เรารวมๆมันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่าตอบโจทย์กับตัวหนูมากๆเลยนะจ๊ะและฟีเจอร์ที่3นะคะก็คือฟีเจอร์ Live Goal นั่นเองค่ะคือการตั้งเป้าหมายในการไลฟ์แต่ละครั้งนะคะเพื่อเป็นการแบบว่าสร้างการพิชิตนะคะในการมีส่วนร่วมนะจ๊ะอย่างเช่นอย่างตัวพี่ฟ้าเองอ่ะก็คือเวลาที่เราจะไลฟ์ครั้งหนึ่งเราก็จะมีการกำหนดตะกร้าออเดอร์นะคะในการอย่างเช่น 5,000 ออเดอร์เราจะทำอะไรร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้ยอดเราไปถึงในจุดที่เราตั้งเป้าเอาไว้ก็ถือว่าเป็นการชาเลนจ์ตัวเองด้วยนะคะจริงๆอ่ะไอ้ฟีเจอร์หลังเนี่ยมันเหมือนมันเป็นการสอนให้เราอ่ะรู้จักในการที่จะทำให้มันไปสู่เป้าหมายได้ด้วยเหมือนสอนความพยายามตัวเราไปในตัวด้วยเนอะใช่ค่ะแล้วพอทำได้เสร็จได้รางวัลอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆซึ่งต้องบอกว่าทุกคนเป็นแม่ค้าได้ง่ายๆเลยสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนะคะใช่ค่ะสแกนเข้าไปเลยเขาจะบอกก่อนว่าปกติถ้าสมมติว่าในการที่เราจะเทรนการเป็นแม่ค้าหรือการสร้างรายได้ต่างๆถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นอาจจะมีการเสียเงินนั่นนี่นู่นเพื่อที่จะได้เข้าไปรับความรู้หรือการเทรนต่างๆแต่ว่าวันนี้แค่สแกน QR Code ด้านล่างนะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคือฟรีด้วยนะจ๊ะแล้วก็แค่กรอกข้อมูลการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นแค่นั้นเองค่ะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะที่เวลาเรามีโอกาสพูดคุยแล้วบอกว่าเฮ้ยมาไลฟ์ขายของสิจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่เขาชอบพูดบอกว่าอายอะยังไงล่ะแม่เป็นดาราแม่สวยแม่ก็ขายของได้สิแล้วถ้าเรามาขายของอะมันจะยังไงอายหนูอยากจะบอกอะไรกับคนที่บอกว่าอยากทำแต่ยังรู้สึกอายอยู่หนูว่าการมีเงินในบัญชีอะเป็นสิ่งที่ทำให้เราดูสวยจริงๆถูกต้องค่ะเพราะว่าเงินเนี่ย not everything นะคะใช่มันดูเหมือนจะเป็นคำที่นี่แต่มันคือเรื่องจริงค่ะคือถ้าสมมติว่าการที่เราอายที่จะมีเงินหรือว่าสร้างเม็ดเงินน่ะหนูว่าในยุคนี้มันหมดกับความคิดแบบนี้ไปได้แล้วอะเพราะว่าการที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่หรือวัยไหนก็แล้วแต่นะการมีเงินติดในบัญชีและเป็นเงินที่เราสร้างด้วยตัวเองแล้วก็ใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ที่เราสามารถทำงานประจำได้ทำงานเสริมได้หรือจะเอาอันนี้เป็นงานหลักก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าทำให้เราดูสวยแล้วก็ดูแพงขึ้นมาได้แพงในที่นี้คือแพงจากเงินนะคะเลิศค่ะคือต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านใครที่สนใจนะสแกน QR Code นะคะแล้วก็ทำกรอกแบบสอบถามแล้วกดส่งนะคะรอทีม TikTok ติดต่อกลับไปคือง่ายมากง่ายจริงๆนะคะแล้วก็ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะคุณก็สามารถเป็นเจ้าแม่ TikTok หรือว่าเป็นแม่ค้าทาง TikTok ได้สามารถสร้างเงินสร้างรายได้แบบน้องอิงฟ้านะคะใช่ค่ะอันนี้จะเป็น QR Code สำหรับคนที่ไม่รู้เลยแบบว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงในการติดตะกร้านะคะหรือว่าในการที่เราจะรู้คอนเทนต์ต่างๆในการเปิดการมองเห็นหรือในการจะทำยังไงให้มียอดคนดูหรือยอดสั่งซื้อเยอะๆเขาจะมีทีม TikTok ที่คอยเทรนให้นะคะวันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแหละเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเริ่มต้นจากการที่เราจะสร้างรายได้แบบเป็นเขาเรียกว่าแบบมีความรู้ด้วยนะคะไม่งั้นมันจะทำให้เราเหนื่อยฟรีเพราะฉะนั้นต้องเป็นการเหนื่อยที่เรารู้สึกว่าทำแล้วทำให้ปังไปเลยเพราะฉะนั้น TikTok วันนี้เขามีเทรนฟรีให้ค่ะซึ่งคุณผู้ชมค่ะ QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอของรายการคุยแซบโชว์เนี่ยคนที่จะติดต่อกลับไปเนี่ยนะคะจะเป็นทางทีม TikTok เพื่อเทรนนะคะและบอกเลยนะว่าฟรีไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้ามีมิจฉาชีพสวมรอยว่าติดต่อมาจากทีมงาน TikTok และขอเก็บค่าใช้จ่ายอะไรใดๆบอกเลยนะคะว่าไม่มีถ้าบอกเก็บปุ๊บขอคิดเลยว่าเป็นมิจฉาชีพวางสายเลยห้ามไปคุยกับเขานะคะเดี๋ยวก๊อปปี้เสียงเราไปนะถูกต้องค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามีความในใจถึงคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะใช่เพราะจริงๆต้องบอกว่าตัวอิงฟ้าเองเนี่ยพอตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็ตอนนี้มาถึงเรื่องของคุณแม่และอีกเรื่องหนึ่งเลยคือไม่ว่าเธอคนนี้ทำอะไรขยับตัวอะไรก็เป็นข่าวตอนนี้ก็ถูกเมาส์อีกจ้าว่าเตรียมเป็นพี่ดันให้กับพี่สาวของตัวเองเพราะเป็นพี่ในวงการบันเทิงไปเรียบร้อยเมาส์กันอีกแล้วเดี๋ยวมาเคลียร์ช่วงหน้ากันค่ะแซ่บกันต่อนะคะแต่เดี๋ยวเอาเรื่องแบบว่าน่าร่วมแสดงความยินดีกันก่อนเพราะล่าสุดได้รางวัลลูกกตัญญูไปเรียบร้อยแล้วแสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะเป็นแม่แต่เขาเรียกว่าเป็นลูกที่สนิทกับคุณแม่มากๆยังไงบ้างคะเล่าให้พวกเราฟังหน่อยก็อาจจะด้วยความที่เราก็เรียนรู้จากการร้องเพลงมาจากแม่ด้วยค่ะหลายๆอย่างเราก็ได้ประสบการณ์มาจากครอบครัวเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบว่าคุณพ่อเสียไปก็มีช่วงหนึ่งที่แบบแม่เขาก็
เขาเรียกว่าอะไรอะเคว้งเหมือนกันกับการไปต่อกับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แต่ว่าพอมาถึงณตอนเนี้ยเหมือนพอเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะวันหนึ่งที่หนูประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็จะมีแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาคือมันเหนื่อยกันมามากแล้วเนอะวันนี้เราก็แบบว่าใช้ชีวิตกันแบบอยากจะใช้อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบกลับไปหาคุณแม่ก็จะมีแบบเล่น TikTok กันบ้างชวนกันเล่นใช่ค่ะเล่น TikTok บ้างทำกับข้าวบ้างพากันไปซื้อต้นไม้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นความชอบที่คล้ายๆกันเป็นรางวัลที่ดีใจที่สุดใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นรางวัลที่ดีใจเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าดีใจที่มีคนเห็นเพราะตอนนี้เหมือนเราก็เป็นเสาหลักของครอบครัวไปแล้วใช่ค่ะบอกรางวัลนี้ตอนที่น้องรู้ว่าได้รางวัลเนี่ยดีใจไม่แพ้ตอนได้มงค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่หนูเองอ่ะหนูก็อยากจะเป็นกำลังใจหรือเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆยุคนี้ได้การทำดีจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องแบบจริงๆไม่จำเป็นต้องมีรางวัลก็ได้แต่ว่าเราจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ต่อให้เรามีเงินมากมายแค่ไหนอ่ะสิ่งที่เงินมันซื้อไม่ได้ก็คือเรื่องของคนในครอบครัวหนูไม่อยากให้มันสายไปในวันที่แบบเราเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับคุณพ่อแล้วรางวัลนี้เหมือนเป็นการแบบแล้วหนูกลับไปบ้านเมื่อไม่นานมานี้ก็พูดกับพ่อได้ว่าแบบพ่อเนี่ยนะแต่ว่าได้รางวัลครั้งแรกในชีวิตลูกกตัญญูมีคนเห็นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะคือจริงๆมันเหมือนมันเป็นรางวัลที่ไม่ได้ว่าต้องการรางวัลแต่สำหรับความรู้สึกของอิงฟ้าเองเนี่ยมันเหมือนทำให้ตัวเองอ่ะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในรุ่นใหม่ๆนี้ด้วยเนาะชื่นชมมากๆลูกชื่นชมที่สุดเลยอ่ะใช่ค่ะขออีกสักคำถามหนึ่งได้ไหมได้ค่ะเรียกว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนก็เขาก็สักกันว่าเมาส์หนูนะลูกแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีนะดังพี่สาวในมุมเราอะไม่แต่บางคนเขาก็จะมองว่าใช้เส้นไงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอิงฟ้าเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะเกี่ยวกับพี่สาวที่ประกวดร้องเพลงคือต้องบอกงี้ว่าตัวพี่สาวหนูเองอ่ะเขาก็จริงๆอ่ะเมื่อก่อนตอนเด็กคือเราร้องเพลงมาด้วยกันหาเงินมาด้วยกันค่ะแม่กับจะมีแบบพ่อแม่แล้วก็มีปลายฟ้าแล้วก็หนูใช่ไหมคะคือเราจะไปร้องเพลงแบบตามงานบวชงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็จ้างก็ไปแต่พอด้วยความที่ตัวปลายฟ้าเองเขาค่อนข้างที่จะพอโตขึ้นน่ะต้องดูแลตัวเองอย่างเช่นไปเรียนมหาลัยเข้ากรุงเทพไปคนเดียวก็ต้องส่งตัวเองเรียนด้วยอะไรด้วยก็เหมือนตัวเขาเองห่างหายจากการร้องเพลงไปเลยจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งความฝันของเขาแหละค่ะแต่ว่าในช่วงที่เขาเหมือนแบบพอเขามุ่งไปด้านการทำงานเพื่อที่จะลดภาระรายจ่ายจากครอบครัวให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้มีเวลาในด้านกับการสานฝันของตัวเองเลยจนวันนี้เหมือนตัวหนูเองหนูประสบความสำเร็จแล้วแม่เราก็แบบว่าอยู่ดีกินดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะทุกคนในครอบครัวโอเคแล้วเขาก็เลยเหมือนอยากกลับมาสานฝันของตัวเองว่ามันคงก็คือสิ่งหนึ่งที่เขาก็พูดกับหนูปรึกษาหนูว่ามันสายไปหรือยังกับเส้นทางนี้อะไรเงี้ยหนูก็บอกว่ามันไม่มีคำว่าสายไปสำหรับแบบดังนั้นปลายฟ้าเองก็เลยไปออดิชั่นเวทีหนึ่งซึ่งตอนนั้นเขามาปรึกษาเราก่อนไหมมีมาช่วยติวกันตอนร้องเพลงว่าร้องอย่างนี้ดีไหมเล่นยังไงดีอะไรเงี้ยเพราะเราเคยมีประสบการณ์ในการประกวดรายการ The Voice มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเราก็จะรู้ว่ารายการเขาจะชอบรูปแบบการร้องเพลงแบบไหนเหมือนเราก็ได้ประสบการณ์มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็มีแนะนำกันแต่ว่าด้วยความที่เวลาเขาไปออดิชั่นเวลาเขาไปแบบนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้ไปนะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขาแบบไปด้วยตัวเขาเองให้เขาแบบถ้าจะเข้ารอบด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็เป็นคนที่มีความสามารถแล้วความสวยก็โดดเด่นพอสมควรนะอันนั้นก็คือไปออดิชั่น The Voice ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วณสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ก็น่ายินดีด้วยเพราะเหมือนผ่านรอบออดิชั่นแรกค่ะแต่ว่าต้องมารอดูว่าในรอบปลายออดิชั่นจะสามารถเข้ารอบได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็เหมือนจะเป็นการร้องแบบต่อหน้าโค้ชจริงๆว่าจะถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกแต่หนูก็บอกเขาว่าถ้าเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบอะณตอนนี้ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วแหละอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาไปเมาส์กันบอกว่าเราเนี่ยแหละก็ต้องขอบคุณที่เมาส์ถือเป็นการสร้างกระแสให้แล้วกันค่ะดีมองในแง่บวกเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับปลายฟ้าอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้มีคนคอยดูแล้วกันเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นการจับตาดูแบบไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ฝาก
ปลายฟ้าไว้ด้วยละกันนะคะก็คิดว่ามันเป็นการสานฝันของคนคนหนึงมันไม่มีคำว่าผิดว่าถูกแน่นอนเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเดินตามความฝันของตัวเองหนูแค่รู้สึกว่าเขากลับมาครั้งนี้แล้วเขาเอาชนะใจตัวเองได้สำหรับหนูว่าหนูภูมิใจในตัวพี่สาวมากๆเลยค่ะ จริงๆในมุมของเราถ้าเราเป็นปลายฟ้าเราจะรู้สึกว่าเขาเองนอกจากเขาจะต้องเอาชนะตัวเขาเองเขายังต้องฝากกระแสความกดดันว่ามีอิงฟ้าด้วยเนอะอ่ะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งแต่ต้องบอกว่าชาวด้อมจ๋าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่น้องอิงฟ้าพูดถึงชาวด้อมทุกๆคนว่ามีความรักให้กับทุกคนยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะอ่ะมาช่วงเอาใจด้อมค่ะเห็นตอนนี้มีผลงานอะไรที่เราพอจะสปอยฝากด้อมของอิงฟ้าได้บ้างคะได้ค่ะก็มีเร็วๆนี้นะคะสำหรับเดือนหน้านะคะในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยกับวิมานหนามนะคะก็ฝากทุกคนไปให้กำลังใจแล้วก็จะได้เห็นถึงความตั้งใจแบบในด้านของการผลิตผลงานที่ดีที่สุดของฟ้าเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นผลงานที่ท้าทายที่สุดแล้วในปีนี้ค่ะรวมถึงซีรีส์นะคะหยดฝนกลิ่นสนิมที่เราจะเริ่มถ่ายกันในสิ้นเดือนนี้แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ฟ้าแล้วก็น้องๆทุกคนที่จะได้เล่นเรื่องนี้ด้วยค่ะก็คิดว่ากำลังใจต้องล้นหลามแหละเพราะว่าชาวดอมเนอะรอติดตามผลงานของอิงฟ้านะคะแล้วก็พวกพี่แล้วก็รายการเป็นกำลังใจให้อิงฟ้าด้วยนะขอบคุณค่ะสวยวันสวยคืนอยู่แล้วให้สวยยิ่งขึ้นไปเนอะเดี๋ยวพวกเราจะไปรอดูว่าทุเรียนที่ปาถูกหน้าเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะยินดีมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการด้วยนะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคนกดยัง